สวัสดีนะครับก็หลังจากที่ได้ทำการทดสอบการไลฟ์ตัว TikTok นะครับแล้วก็ Facebook แล้วก็ YouTube พร้อมๆกันเนี่ยผ่านตัว OBS นะครับไปแล้วบน Mac เนาะขอย้ำเลยนะครับว่าเป็นการไลฟ์บน Mac ทั้งหมดเนาะซึ่งผมเข้าใจแหละว่าชาว Mac มีปัญหาเรื่องของการไลฟ์ TikTok นะครับซึ่งมันจะมีข้อจำกัดเรื่องของการไลฟ์ อย่างแรกเลยก็คือ TikTok ไม่มีไลฟ์สตูดิโอบน Mac ให้เราใช้งานนะครับก็เลยต้องหาวิธีการต่างๆนานารวมไปถึงคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้เคยทำตัวคลิปไลฟ์ TikTok บน Mac ได้แล้วแบบไม่ต้องใช้ Stream Key นะครับก็คือเป็นการไลฟ์ผ่านตัว Streamlab ด้วยการล็อกอินผ่าน Account ของ TikTok เองแล้วก็มีการเชื่อมต่อข้อมูลอะไรยังไงก็ทำกันในส่วนของแค่ตัว Streamlab เองในส่วนของคลิปนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าการไลฟ์นะครับผ่านเจ้าตัว OBS เนาะแล้วก็จะทำการยิงสัญญาณโอ้แต่ผมติดปัญหานิดนึงตอนนี้เห็นเลยว่าหน้าจอมันค้างเนาะอันนี้จะเป็นปัญหาในส่วนของเจ้าตัว OBS เองนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอกด Restart ตัว OBS นิดหนึ่งเนาะในระหว่างนี้ก็คุยกันไปคร่าวๆนะครับก็คือเราจะทำการตั้งค่านะครับ Live TikTok นะครับผ่านตัว OBS โดยการใช้การเชื่อมต่อหรือสิทธิ์การไลฟ์เนี่ยผ่านเจ้าตัว Streamlab เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในส่วนของการตั้งค่าที่จะทำให้ดูนะครับมันเป็นการเชื่อมต่อไปที่ Streamlab API นะครับในระบบหลังบ้านเนี่ยหรือในเบื้องหลังเนี่ยการทำงานของโปรแกรมมันจะใช้สิทธิ์ในการเชื่อมต่อผ่านตัว Streamlab API อย่างแรกเลยสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือคุณจะต้องขอสิทธิ์การไลฟ์ผ่านตัว Streamlab เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ผมกดให้ดูครับเรื่องของการขอสิทธิ์นะครับมันก็จะมีลิงก์หนึ่งเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเราจะต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์เรื่องของสถานะนะครับตรงนี้ access status นะครับของ Streamlab ว่ามีการอนุมัติให้ใช้งานแล้วหรือยังถ้าคุณมีเรื่องของการอนุมัติให้ใช้งานแล้วก็ผ่านครับคุณสามารถใช้โซลูชันนี้หรือใช้วิธีการนี้ในการไลฟ์ TikTok ไลฟ์ YouTube ไลฟ์ Facebook ไปพร้อมกันได้เลยนะครับเนาะส่วนที่ท่านใดยังไม่มีสิทธิ์ในการไลฟ์ก็ให้ทำการกดแอปพลิเคชันเพื่อขอสิทธิ์นะครับแล้วก็ทำการแนบรูปเข้าไปนะครับแต่ว่าส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยคือคุณจะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 ก่อนนะครับเพื่อให้สามารถขอสิทธิ์ในการไลฟ์ได้เนาะเมื่อได้สิทธิ์ในการไลฟ์ผ่านตัว Streamlab แล้วส่วนสำคัญถัดไปนะครับก็คือเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่เราจะทำการรันเนาะเพื่อโหลดโทเค็นนะครับเชื่อมต่อตัว TikTok เนาะตามรูปนี้เนาะผมย่อยให้ฟังแล้วกันแอปเนี้ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อไปยัง TikTok นะครับผ่านตัว Streamlab API นะครับแล้วก็ทำการตั้งค่าคอนฟิกต่างๆเนาะผมเปิดให้ดูนะครับในส่วนของผมเองเนาะพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้เนาะเปิดควบคู่กันไปเลยนะครับ ณปัจจุบันก็คือมีการเชื่อมต่อการตั้งค่านะครับผ่าน Account ของผมบน TikTok เรียบร้อยแล้วเนาะมีการโหลดโทเค็นเรียบร้อยถ้าคุณยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อคุณต้องกดโหลดโทเค็นก่อนแล้วก็มันจะขึ้นหน้าให้ล็อกอิน TikTok เพิ่มขึ้นมานะครับมันจะมีการแสดงหน้าล็อกอิน TikTok ขึ้นมานะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันกับบัญชีของ TikTok เนาะถ้าทำแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบผมนี่แหละนะครับแล้วก็บนนี้เองนะครับก็จะโชว์สิทธิ์เรื่องของการไลฟ์เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้คือ approve แล้วนะครับcan go live สามารถไลฟ์ได้ไหมก็เป็น true นะครับแปลว่าเราสามารถใช้งานได้แต่ถ้าใครเป็น false นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ approve นะครับก็ให้ย้อนกลับไปทำเรื่องขอสิทธิ์ก่อนนะครับส่วนถัดไปนะครับก็คือเรื่องของเลื่อนมาดูกลางจอ Stream Detail นะครับก็คือรายละเอียดของการสตรีมหรือการไลฟ์นั่นเองนะครับส่วนนี้จะไปโชว์บนหน้าไลฟ์ของเรานะครับ
ที่จะเป็นตัวไลฟ์ไตเติลหรือว่าหัวเรื่องในการไลฟ์อะไรต่างๆเนาะแล้วก็ส่วนของเกมนะครับขึ้นเป็นอาร์เธอร์ช่างมันครับเดี๋ยวเราค่อยไปปรับตั้งค่าบนตัว TikTok อีกทีหนึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับก็ผมก็ใส่เป็นอย่างนี้เนาะเป็นอาร์เธอร์แล้วก็คลิกตัว enable แล้วก็ทำการ save config เอาไว้นะครับก่อนจะทำการไลฟ์นะครับจะเห็นปุ่ม go live ตรงนี้เนาะก็ถ้าเมื่อพร้อมแล้วก็ให้กด go live แต่ผมเข้าใจว่าถ้าทุกท่านโหลดโปรแกรมนะครับผมมีแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะสำหรับตัว Mac ตระกูล M นะครับก็ตระกูล Apple Silicon เนาะก็ให้โหลดตัวที่เป็นเอ่อตัวนี้เนาะพวก Steam แบบ TikTok Steam Key Generator Release ARM 64นะครับสำหรับ Mac OS เนาะอันนี้จะใช้สำหรับตัวที่เป็นชิป Apple Silicon นะครับสำหรับท่านที่ใช้ตัว Intel นะครับก็คือตัว Mac รุ่นต่างๆนะครับที่ไม่ใช่ตระกูล M เนาะก็ให้ไปใช้ตัว x86 นะครับ64 บิต Mac OS ตัวนี้นะครับก็โหลดมาเสร็จนะครับเราจะได้ไฟล์ขึ้นมาเนาะผมเปิดให้ดูเลยนะครับอันนี้ปิดไปก่อนแล้วกันเราจะได้ไฟล์ที่เราใช้ในการโหลดขึ้นมานะครับพอทำการแตกไฟล์ปุ๊บปัญหาคือเมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์มันจะขึ้น Error แบบนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้เนาะเนื่องจากว่าตัวแอปเนี้ยหรือตัวผู้พัฒนาแอปเนี้ยเขาไม่ได้ทำการนำแอปพลิเคชันขึ้นผ่านตัวApple Store หรือ App Store เนาะเพื่อให้ใช้งานตามขั้นตอนของทางที่ Apple กำหนดนะครับมันก็เลยมีการบล็อกเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ใช้งานแต่ทีนี้มันก็จะมีวิธีการแก้นะครับดังนี้ครับผมจะเขียนขั้นตอนแปะเอาไว้ให้ที่ description ของลิงก์วิธีการแก้ปัญหากรณีที่ไม่สามารถรันโปรแกรมได้นะครับขั้นตอนก็คือให้ทำการคลิกขวาที่ตัวไฟล์ที่เราแตกซิปออกมานะครับแล้วก็กดโชว์ Package Content เราจะเห็นโฟลเดอร์ Content นะครับให้คลิกแล้วก็ Copy ตัวโฟลเดอร์นี้ออกมาเนาะผมจะเอาไปวางที่ตัวโฟลเดอร์ Application for Mac แล้วก็ Application for Mac อีกทีหนึ่งผมก็ทำการ Place ลงไปอย่างโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเอามันไปวางไว้นะครับก็จะได้มาเป็นโฟลเดอร์นี้เนาะหลังจากนั้นแล้วก็ให้ทำการดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งเพรสลงไปนั่นแหละหรือเพิ่งวางลงไปนะครับแล้วก็กดคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Mac OS กดไปที่ Get Info นะครับแล้วก็กดคลิกขวาหลังคำว่า Where นะครับข้างหลังคำว่า Where ตรงนี้เนาะเราจะเห็นคำว่า Copy as a path name แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับให้แนะนำว่าให้ทำการ Copy คำสั่งนะครับ xttr เว้นวรรคลบ dr เว้นวรรค com apple quarantine มาก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปิด terminal ใหม่ขึ้นมานะครับ new window terminal เนาะวางคำสั่งลงไปคำสั่งนี้จะเป็นการบอกกับตัว Mac OS ว่าให้ปิดเรื่องของการเช็คหรือการตรวจสอบเรื่องของ developer นะครับแล้วก็ทำการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Mac OS Get Info Copy กดคลิกขวาที่หลังคำว่า Where กด Copy as path name แล้วก็วางลงไปนะครับเราจะได้ชื่อของพาธของเจ้าตัวโปรแกรมที่อยู่ภายใต้ตัวคอนเทนต์มาเนาะก็จะเห็นว่ามันเป็น slash content เนาะถ้าโฟลเดอร์ของท่านใดนะครับมี space เหมือนอย่างผมเนาะก็ให้ทำการใส่ backslash หลังตัวอักษรที่จะเริ่ม space เนาะแบบนี้
ทุกอันนะครับเสร็จแล้วก็กด enter เป็นอันเสร็จสิ้นครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปดับเบิลคลิกผมปิดอันเก่าไปก่อนนะครับหลังจากนี้แล้วก็จะสามารถเข้าไปดับเบิลคลิกเพื่อเปิดตัวเจ้าโปรแกรมที่ทำการใช้ generate ตัว TikTok API key ผ่านเจ้าตัว Streamlabs API ได้นะครับเนาะเสร็จแล้วก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่ม go live ดูเลยครับกดเข้าไปมันก็จะขึ้นว่า stream started successfully นะครับก็คือเออมีการรันไลฟ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็ลองกดดูที่ Open Live Monitor ดูละกันมันก็จะเด้งหน้าต่างตัว Live Center ของ TikTok เองนั่นแหละที่เราทำการเชื่อมต่อระบบเจ้าตัวTikTok Account เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปครับ Topic กับกลุ่มเนี่ย Primary Topic ก็คือกลุ่มของข้อมูลที่เราต้องการไลฟ์เราจะไลฟ์เป็นประเภทไหนถ้าท่านเป็นร้านค้าช้อปปิ้งหรือเป็น Beauty Fashion หรือเป็นFitness Sport จะโชว์เรื่องไหนนะครับก็ให้ทำการเลือกกลุ่มให้มันเข้ากับสิ่งที่จะทำการไลฟ์เนาะอันนี้ผมเลือกเป็น Education ไปแล้วกันแล้วผมก็ทำการเซฟเนาะรอสักครู่หนึ่งนะครับเจ้าตัว Topic หรือ Category ตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นตามที่เราตั้งค่าไว้โอเคก็ตอนนี้เราจะเห็นว่า Topic ได้เปลี่ยนเป็น Education ตามที่ผมได้ทำการตั้งค่าไว้แล้วนะครับในส่วนถัดไปนะครับก็คือทำการเอาเจ้า TikTok Stream Key ที่เราได้จากตัวโปรแกรมอันนี้ทั้งในเรื่องของ Stream URL แล้วก็ Stream Key มาใส่ที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับก็ผมทำการ set canvas เป็น vertical canvas นะครับแล้วก็กด add output เนาะเลือกไปที่ TikTok นะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับก็ให้กดไปที่ output setting เนาะแล้วก็ทำการเอา stream URL มาใส่ด้วยการกด copy URL ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ copy ตัว URL ตัวนี้จากไปที่คลิปบอร์ดแล้วก็มาวางถัดไปครับ copy key กดเข้าไปมันก็จะขึ้นว่า copy to clipboard เรียบร้อยเนาะเราก็เอาไปวางที่ตัว stream key เนาะแล้วทำการ save output นะครับแล้วก็ตั้งค่าbit rate นะครับผมให้ดูเลยว่าปัจจุบันผมตั้งค่า bit rate ไว้ที่ 8,600 เนาะแล้วก็ audio setting เนาะทำการ setting อะไรไปที่ไหนใช้ไมค์แบบไหนมันก็จะไปอ่านที่ตัวที่เราตั้งค่าไว้นะครับแล้วก็ทำการกดโอเคเสร็จแล้วก็คุณก็ไปทำการเซต canvas เจ้าตัว vertical canvas ว่าอยากจะได้อันบนเป็น camera ตัวนี้กล้องเนาะหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ whatever แล้วแต่ตามที่คุณได้ต้องการจะตั้งค่านะครับส่วนในที่2ตรงนี้ผมก็ตั้งค่าเป็นหน้าจอเนาะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือ OBS ของผมมันชอบค้างแบบนี้เนาะกำลังหาวิธีทางการแก้อยู่เหมือนกันเนาะถ้าใครมีวิธีหรือมีโซลูชันในการแก้ไขในส่วนของ OBS บน Mac นะครับก็ฝากแนะนำกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนที่3เนาะที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือจะเป็นกล้องอีก1ตัวนะครับก็คือตัวนี้เนาะที่จะเอาไว้ใช้โชว์สินค้าโชว์ดิสเพลย์อะไรต่างๆไม่ว่าคุณจะโชว์ทั้งกล้องนี้หรือจะเอามาดิสเพลย์ที่กล้องนี้ก็ทำได้เช่นกันตัวอย่างเช่นอย่างนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะเป็นโชว์ครีมกันแดดเนาะตัว The Sense หรือคุณจะมาโชว์ตรงนี้ก็ทำได้อยู่ที่การตั้งค่าแล้วล่ะว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับในการไลฟ์แต่เพนพอยต์ของคลิปนี้ก็คือทำการตั้งค่า
เพื่อให้ไลฟ์บน TikTok ได้เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณทำการตั้งค่าบน vertical canvas หรือหน้าจอแบบแนวตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทำการกดปุ่มเพื่อไลฟ์เนาะหรือกดปุ่มเพื่อสตรีมเพื่อเป็นการยิงข้อมูลขึ้นไปบน TikTok ก็ถ้าขึ้นปุ่มเขียวๆแบบนี้สัญญาณการไลฟ์มันได้ส่งไปที่ TikTok เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของการจัดการสินค้านะครับระหว่างการไลฟ์มันก็ไลฟ์ไปถูกไหมครับในส่วนของการจัดการสินค้านะครับเพื่อจะไปโชว์สินค้าบน TikTok เพื่อให้มีตะกร้าของเราขึ้นไปแสดงบนเจ้าตัว TikTok คุณจะต้องเข้ามาที่ shop.tiktok.com/streamer เนอะก็จะเข้ามาเจอกับลิงก์หรือว่าหน้าจอแบบนี้เนี่ยแหละนะครับในส่วนของการจัดการสินค้าต้องไปจัดการที่ Live Dashboard นะครับแล้วก็ไปที่ Product เนาะแล้วทำการ Add Product นะครับแต่ของผมจะเลือกเป็น Live Product Set ที่ทำการเซตเอาไว้ต่างๆในหมวดหมู่ต่างๆเนาะผมทำการ Create Product Set เอาไว้เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไปเพิ่มในส่วนของ Add Product ด้วยการเลือก Live Product Set เนาะเลือก Mono ตัวนี้เข้าไป1เลือกSunscreen แอดเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าสินค้ามันขึ้นไปโชว์แล้วเนาะผมขอเข้าไปดูที่ TikTok แล้วก็ในระหว่างนี้ผมก็จะทำการเพิ่มสินค้าอื่นๆเข้าไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เลือกเหมือนเดิมครับ Add Product จาก Live Product Set เลือก Sunscreen นะครับก็ครีมกันแดดนะครับที่อยู่ภายใต้ตัว Product Set Sunscreen ก็จะขึ้นมาโชว์แล้วก็ถ้าเข้าไปดูที่บัญชีเจ้าตัว TikTok เองเนาะเราก็จะเห็นตามหน้าจอเลยครับนี่แล้วก็เห็นปุ่มตะกร้าตรงนี้ที่สามารถกดแล้วก็เลือกสินค้าต่างๆได้เลยที่เราตั้งค่าไว้บนตัว Live Dashboard นี้นะครับถ้าต้องการจะเพิ่มสินค้าอื่นๆจาก Showcase ก็สามารถทำได้ก็คือกดไปที่ตัว Showcase Product นะครับแล้วก็กดเลือกเพื่อเลือกรายการสินค้าแล้วก็กด Add Product เข้าไปก็รอมัน refresh นิดหนึ่งประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ทำการเลื่อนตะกร้าอะไรต่างๆตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับในการไลฟ์เนาะทีนี้ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการไลฟ์ละนะครับในส่วนของเจ้าตัว Facebook นะครับหรือ YouTube ก็เช่นกันครับก็ต้องมีการไปตั้งค่าตัว Main Canvas นะครับที่จะใช้รันเป็นตัว16:9เนาะก็คือแนวนอนนะครับก็จะมีการเรื่องของการตั้งค่า output setting เรื่องของการตั้งค่าตัว server URL เรื่องของการตั้งค่าตัว stream key เช่นเดียวกันนะครับก็จะสามารถกดไลฟ์ขึ้นไปได้เช่นกันเนาะแบบนี้ผมก็จะยิงไป2ที่ละก็คือที่หนึ่งก็ไปที่ YouTube ที่หนึ่งก็ไปที่ TikTok YouTube ก็จะใช้ตัวหน้าจอแบบแนวนอนแบบนี้นะครับส่วน TikTok นะครับตั้งไว้เป็น vertical canvas ก็จะมารันที่หน้าจอ vertical canvas แบบนี้เนาะซึ่งตอนนี้ผมใช้ตัว AITUM หรือ Atom Multi Stream เนาะการตั้งค่าแยกหน้าจอกันแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับขอสรุปอีกนิดนึงนะครับรีแคปทั้งหมดเลยก็คืออย่างแรกถ้าคุณจะทำแบบนี้ได้คุณจะต้องขอสิทธิ์ในการไลฟ์ผ่านเจ้าตัว Streamlab นะครับขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็คือทำการโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับแก้ปัญหาเรื่องการไม่สามารถรันบน macOS นะครับถ้ารันได้แล้วก็ทำการตั้งค่าต่างๆด้วยการ
เชื่อมต่อStream URL แล้วก็ Stream Key นะครับเข้าไปที่ตัว Canvas ที่เราตั้งค่าไว้แล้วก็ถ้ามีการไลฟ์ขายของก็ให้ไปตั้งค่าสินค้าที่ Live Dashboard นะครับผ่านลิงก์ shop.tiktok.com/streamer เพื่อทำการ display หรือทำการโชว์สินค้าต่างๆตามที่คุณต้องการได้เลยโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ